เราขับรถลักชัวรี่แล้วอ่ะแล้วใส่ยางรันแฟตมันแข็งกระด้างเหมือนกับขับรถกระบะมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีสมฐานะรถลักชัวรี่อย่างเบนซ์ BM ถึงมันเป็นรันแฟตก็จริงเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปเหมือนกันนะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าผมนั่งบนยางรันแฟตกับนั่งบนยางธรรมดาจะแตกต่างกันขนาดไหนยางธรรมดายังแบนขนาดนั้นแล้วน้ำหนักรถล่ะ2 ตันจะแบนขนาดไหนแต่ยางรันแฟตอ่ะมันแทบไม่ขยับเลยตรงแก้มยางสวัสดีครับวันนี้คิมนะครับกลับมาเอาใจเพื่อนๆที่ใช้รถลักชัวรี่นะครับอย่างเบนซ์ BM Porsche Audi ที่ใช้ยางรันแฟตแล้วก็มีความประสงค์เราใช้ยางธรรมดาได้ไหมเพราะว่าเราขับรถลักชัวรี่แล้วอ่ะแล้วใส่ยางรันแฟตมันแข็งกระด้างเหมือนกับขับรถกระบะมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีสมฐานะรถลักชัวรี่อย่างเบนซ์ BM คิมก็เลยมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆนะครับว่าเราใช้ยางธรรมดาแทนยางรันแฟตได้ไหมเรามาพูดกันก่อนว่ายางรันแฟตคืออะไรนะครับยางรันแฟตเนี่ยจริงๆเป็นยางที่ช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินนะครับยางพวกนี้มันจะวิ่งต่อได้แม้มันไม่มีลมยางเพราะว่าโครงยางของมันเนี่ยแข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้ดีมากกว่ายางธรรมดานะครับแข็งมากแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันก็คือเวลาที่มันไม่มีลมยางเนี่ยมันสามารถวิ่งด้วยความเร็วต่ำเขาบอกว่าไม่เกิน80แต่ผมว่า50ก็หรูแล้วส่วนที่2ก็คือเรื่องของระยะทางนะครับก็ไม่ควรเกิน50 กิโลแต่ว่าจริงๆนะ10-20 โลเราก็ใจไม่ดีแล้วอ่ะถ้ามันลมไม่มีหรือว่ามันแตกเสียหายนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าถึงมันเป็นรันแฟตก็จริงเนี่ยแต่ถ้ามันมีแผลที่ใหญ่มากๆหรือแผลที่มันเยอะมากๆมันก็ไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปเหมือนกันนะครับอย่างนั้นน่ะแล้วเราใช้ยางธรรมดาได้ไหมผมก็เลยมาเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงระหว่างยางรันแฟตกับยางธรรมดาเรื่องของสเปคยางนะครับผมเอาตัวอย่างมาให้ดูสำหรับรถเบนซ์กับ BM นะครับที่เป็นยางคู่หน้า225 458ยางหลังเป็น245 40 18ตัวนี้เป็น Michelin Primacy 3 ZP แล้วก็ Pilot Sport 5สิ่งหนึ่งของยางเนี่ยผมว่าเรื่องการรับน้ำหนักเป็นส่วนสำคัญที่ทุกคนเนี่ยต้องคอนเซิร์นกันมากๆนะครับเราก็เลยมาดูว่ายาง2ประเภทเนี่ยมีการรับน้ำหนักที่แตกต่างกันไหมนะครับเรามาดูใกล้ๆเลยครับนี่ดัชนีน้ำหนักของยางรันแฟต225 458นะครับอยู่ที่95นะครับดัชนีรับน้ำหนักของ Pilot Sport 5ก็อยู่ที่95เหมือนกันนะครับน้ำหนักที่รับได้อยู่ที่690 กิโลกรัมเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ยางรันแฟตหรือยางธรรมดาเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักรถเบนซ์ BM ของเพื่อนๆได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยบางคนเนี่ยเขากังวลว่าพอมาเปลี่ยนเป็นยางธรรมดาแล้วมันจะรับน้ำหนักได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการรับน้ำหนักเพื่อนๆตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยมันสามารถรับน้ำหนักทดแทนกันได้โดยตรงนะครับส่วนที่2นะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของดัชนีความเร็วก็ไม่ได้แตกต่างนะครับอยู่ที่ Y เหมือนกันทั้งไม่ว่าจะเป็นยาง Michelin Primacy 3 ZP ก็อยู่ที่ Y เหมือนกันยางธรรมดาก็อยู่ที่ Y เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความเร็วที่สามารถใช้ได้กับรถลักชัวรี่อย่างเบนซ์ BM ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับใน2ส่วนนี้ไม่ว่าจะเรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องความเร็วนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้สังเกตดูนะครับเรื่องของ EU Label นะครับ Michelin Primacy 3 ZP เนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันอยู่ได้เกรด E แต่ Michelin Pilot Sport 5 อยู่ได้เกรด C นะแปลว่า Pilot Sport 5 ถ้าคุณใช้มันช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันได้มากกว่านะอันนี้ข้อดีของยางธรรมดาเทียบรุ่นต่อรุ่นนะของ Michelin ด้วยกันเรื่องระยะเบรกของ Michelin Primacy 3 ZP ได้อยู่เกรด C แต่ Pilot Sport 5 ได้อยู่เกรด A ชัดเจนนะว่านวัตกรรมใหม่ๆของ Pilot Sport 5 ใหม่กว่าเยอะนะการรีดน้ำทำได้ดีมากกว่าแน่นอน 100% เพราะ Primacy 3 ZP เนี่ยผมจำได้นะน่าจะอยู่ประมาณมีเกือบ10 ปีแล้วส่วนต่อมาเรื่องเสียง Michelin Primacy 3 ZP ได้อยู่71 เดซิเบลส่วน Pilot Sport 5 ได้อยู่ที่72 เดซิเบลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกแล้วว่ายาง Primacy ของ Michelin ยังไงก็เงียบกว่ายาง Pilot Sport ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือการที่คุณเลือกใช้ยางธรรมดาแทนยางรันแฟตสเปคเรื่องการรับน้ำหนักเรื่องความเร็วใช้งานทดแทนกันได้แล้วก็ส่วนเรื่องของ EU Label เนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกก็ทำงานได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้แทนกันได้เลยแล้วก็เรื่องเสียงคุณอาจจะต้องยอมรับได้นิดนึงว่ามันเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่ายางรันแฟตคือยางที่ช่วยเหลือเวลาฉุกเฉินที่ไม่มีลมยางถ้าคุณใช้รถเบนซ์ BM คุณจะรู้ว่าคุณไม่มียางอะไรคุณใช้ยางธรรมดาปุ๊บยางแตกเสียหายยางรั่วคุณเรียกรถยกได้เลยนอกจากคุณมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงว่าการที่คุณใช้ยางรันแฟตมันดีกว่าแน่นอนในเรื่องความปลอดภัยแต่ถ้าคุณจะใช้ยางธรรมดาก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าให้ดีคุณมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินติดที่รถก็ยังช่วยคุณได้เปราะหนึ่ง
ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าผมนั่งบนยางรันแฟตกับนั่งบนยางธรรมดาจะแตกต่างกันขนาดไหนนี่ผมนั่งเต็มตัวเลยยกขาขึ้นแล้วอะนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะแต่สมมุติว่าถ้าผมนั่งรันแฟตในไซส์เดียวกันนะ225-458 Primacy 3ZP นะแก้มยางมันเอาอยู่กว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันต่างกันชัดเจนถ้าคุณใช้ยางรันแฟตแน่นอนแหละโครงยางมันเอาอยู่มันสามารถที่จะรับน้ำหนักรถของคุณได้นะขนาดเมื่อกี้ผมหนักไม่เท่าไหร่นะยางธรรมดายังแบนขนาดนั้นแล้วน้ำหนักรถล่ะ2 ตันจะแบนขนาดไหนแต่ยางรันแฟตอ่ะมันแทบไม่ขยับเลยตรงแก้มยางเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสบายใจหายห่วงได้นะว่าถ้าใช้ยางรันแฟตความปลอดภัยของเพื่อนมีเพิ่มแน่นอน 100%ผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้งานในเมืองยางธรรมดาก็สามารถที่จะตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในเมืองในกรุงเทพเนี่ยมียางไซส์เนี้ยเยอะแล้วก็มีรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเยอะและสบายหายห่วงได้คุณอาจจะจอดแป๊บนึงแล้วก็เรียก call center โทรหาว่าใครมาช่วยเปลี่ยนยางให้หน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยวิ่งออกต่างจังหวัดเยอะๆผมยังแนะนำให้คุณใช้ยางรันแฟตนะถ้าสำหรับรถ Luxury อย่าง Benz BM อะไรพวกนี้เพราะว่ามันปลอดภัยกว่าแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยไซส์ยางบางไซส์เนี่ยมันยังมีสต็อกน้อยกว่าจะจัดส่งวันอะไรเงี้ยค่ารถยกมามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็อยากให้ใช้ยางรันแฟตมากกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าคุณจะเลือกใช้ยางธรรมดาในเมืองนอกเมืองเนี่ยคุณสามารถที่จะมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินได้นะครับอย่างตอนนี้ไทยบิดของเราเนี่ยก็มีเครื่องเติมลมฉุกเฉินนะครับของมิชลินอยู่เพื่อนๆสามารถซื้อที่ Line Official ไทยบิดได้นะครับไทยบิดนะครับก็จะมีเครื่องปั๊มลมฉุกเฉินเนี่ย2แบบของมิชลินเลยแบบแรกเนี่ยเป็นไซส์เล็กนะครับเหมาะสำหรับรถเก๋งเล็กๆก็อยู่ที่ราคา 1,390 บาทแต่ว่าถ้ารถ Luxury รถใหญ่ๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เครื่องใหญ่นะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับนี่2รุ่นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับชมในคลิปนี้เพื่อนๆแคปมาเลยนะครับผมให้ส่วนลดเพิ่ม 5% สำหรับการซื้อเครื่องเติมลมฉุกเฉินเพื่อนๆจะได้ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ยางรันแฟตหรือว่ายางธรรมดานะครับผมยังไงนะครับคลิปนี้นะครับก็คงจะช่วยกระจ่างให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าถ้าคุณใช้รถ Luxury นะครับ Benz BM Audi Porsche แล้วเป็นติดยางรันแฟตมาเนี่ยคุณจะสามารถใช้ยางธรรมดาได้ไหมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อให้คิมมีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องยางต่อๆไปนะครับณวันนี้ตอนนี้คิมมีไลฟ์ทุกๆวันพุธนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับยางรถยนต์สามารถเข้ามาที่ไลฟ์ใน YouTube ของเราแล้วก็ตอบให้สดๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ